เคยไหมคะบางช่วงชีวิตเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้ดีแต่จู่ๆก็มีอุปสรรคเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวหลายคนเลยตั้งคำถามว่าหรือจริงๆแล้วดวงดาวบนท้องฟ้าอาจมีผลกับชีวิตเรามากกว่าที่คิดวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับก้อยเล่าให้ฟัง by Sweet Marmalade ตอนนี้ก็เข้าสู่ EP ที่2แล้วนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังกันใน EP แรกนะคะสำหรับใครที่ได้ดูไปแล้วถ้ามีความเห็นยังไงหรืออยากแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องโหราศาสตร์หรืออยากให้เราพูดอะไรเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคำแนะนำของทุกคนเราจะนำมาปรับปรุงรายการให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของรายการนะคะสวีทมาร์มาเลดร้านนำเข้าสินค้าแฮนด์เมดจากประเทศไทยส่งตรงถึงอเมริกาถ้าใครสนใจสินค้าน่ารักจากไทยหรือกำลังมองหาของขวัญเล็กๆที่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นรูปวาดงานแฮนด์เมดหรือของฝากจากไทยก็สามารถติดต่อไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้กับทางเอ่อ ช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์ที่1ใต้คลิปค่ะและตอนนี้ก็ถึงเวลาต้อนรับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะขอต้อนรับคุณก้อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะยินดีมากค่ะที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญใน EP นี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ารับชมและกดติดตามช่องนะคะและหากใครสนใจเรื่องการดูดวงนะคะหรืออยากจะเช็คจังหวะชีวิตเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์ได้ที่ช่วงท้ายของรายการค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการขึ้นไลน์ของคุณก้อยแล้วก็ QR code ไลน์ QR code แล้วก็ชื่อไลน์นะคะไว้ตอนท้ายคลิปนะคะสำหรับ EP ที่2นี้เราก็อย่างที่ได้ยินกันไปตอนต้นรายการนะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องดวงดาวค่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตแต่ก็ยังอาจจะสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรายังไงก็เราขอเข้าคำถามเลยแล้วกันนะคะคุณก้อยตามหลักของการดูดวงโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดวงดาวมีผลอย่างไรกับการดำเนินชีวิตของเราบ้างคะในทางโหราศาสตร์นะคะดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยจะมีพลังงานนะคะและความหมายที่แตกต่างกันค่ะนักโหราศาสตร์จะดูตำแหน่งและมาตรฐานของดวงดาวนะคะในวันที่เราเกิดนะคะและใช้ข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์แนวโน้มของชีวิตตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะบางคนมีความคิดสร้างสรรค์บางคนเก่งด้านการสื่อสาร ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะสะท้อนออกมาจากตำแหน่งและมาตรฐานของดวงดาวในดวงชะตานั้นค่ะนอกจากนี้เนี่ยดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีผลต่อการต่อจังหวะชีวิตของเรานะคะเช่นบางช่วงอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่นะคะบางช่วงอาจจะต้องระวังเรื่องการงานหรือความสัมพันธ์โหราศาสตร์เนี่ยจึงเหมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจจังหวะชีวิตได้มากขึ้นนะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่ดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีผลต่อชีวิตของเรามากขนาดนี้เลยน่าสนใจมากนะคะเอ่อทีนี้เนี่ยเรามีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยจริงๆแล้วมันความหมายมันคือยังไงอะคะก็มันมันเป็นคำที่มาจากโหราศาสตร์ไทยนะคะก็เป็นช่วงที่ชีวิตมีความสุขและมีความทุกข์เข้ามาพร้อมกันนะคะซึ่งหากเป็นช่วงเวลานี้เนี่ยหรือเดือนนี้เนี่ยนะก็คือเดือนมีนาคมอะนะคะก็จะใช้คำว่าพระเสาร์เข้าพระศุกร์แทรกแล้วกันนะคะเพราะว่าโอ้ พระเสาร์มาก่อนเนาะใช่ค่ะเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่หลายคนกำลังรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยกำลังเปลี่ยนทิศนะคะ บางคนเริ่มทบทวนความสัมพันธ์บางคนเริ่มคิดจริงจังกับเส้นทางชีวิต หรือบางคนอยู่ๆก็มีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาให้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ จริงๆแล้วช่วงนี้มีเหตุผลทางโหราศาสตร์อยู่ค่ะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งบทเรียนของชีวิต ทำให้หลายคนต้องกลับมาจัดระเบียบความคิดความรู้สึกและสิ่งสำคัญในชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะและในขณะเดียวกันดาวศุกร์ที่เป็นพลังความรักความสัมพันธ์และการเงิน
ได้ย้ายราศีเข้ามาทับดาวเสาร์นะคะอ๋อ จึงทำให้เรื่องความรักความสัมพันธ์และการเงินเนี่ยถูกกระตุ้นให้ถูกต้องนะคะเหมาะสมและชัดเจนขึ้นค่ะ โอ้โฮฟังแล้วแบบน่าสนใจเหมือนชีวิตจริงของใครหลายๆคนเลยนะคะว่าบางทีเนี่ยก็ชีวิตก็ไม่ได้มีแค่เรื่องดีๆบางทีก็มีแค่เรื่องร้ายแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องร้ายอย่างเดียวมันก็มีดีบ้างร้ายบ้างสำหรับกันต่อไปค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยคือทำไมดาวเสาร์อะถึงถูกเรียกว่าดาวแห่งบทเรียนของชีวิตอะค่ะดาวแห่งบทเรียนของชีวิตเดี๋ยวก้อยขอยกตัวอย่างอ่าเคสลูกค้าแล้วกันนะคะก็เคยมีลูกค้าคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ชีวิตเขาเนี่ยมันหนักมากเลยงานก็หนักความกดดันก็เยอะนะคะแต่เขาทำเท่าไรก็รู้สึกว่ามันชีวิตไม่ดีขึ้นเลยนะคะทำไมช่วงนี้ชีวิตมันยากจังเลยพอดูดวงไปสักพักอะค่ะก็เห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยดาวเสาร์กำลังส่งอิทธิพลกับดวงของเขานะคะซึ่งในโหราศาสตร์เนี่ยดาวเสาร์มักถูกเรียกว่าเป็นดาวแห่งบทเรียนชีวิตหลายคนได้ยินชื่อนี้แล้วก็กลัวทันทีนะคะแต่ความจริงแล้วดาวเสาร์ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำร้ายเรานะคะแต่ดาวเสาร์เข้ามาเพื่อสอนเรา มันสอนเรื่องเวลาความอดทนและความรับผิดชอบค่ะช่วงที่ดาวเสาร์ทำงานให้ชีวิตเราเนี่ยมันมักจะเป็นช่วงที่ทุกอย่างดูช้าลงบางคนต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นแต่กว่าจะได้ผลลัพธ์ก็ต้องใช้เวลาค่ะบางคนต้องรับผิดชอบนะคะครอบครัวที่มากขึ้นเหมือนชีวิตโตขึ้นแบบกระทันหันบางคนในเรื่องความรักก็ต้องรอนานกว่าที่คิดแต่สิ่งหนึ่ง ที่สังเกตจากชีวิตลูกค้าหลายๆคนนะคะก็คือหลังดาวเสาร์ย้ายราศีแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นมักจะแข็งแรงขึ้นค่ะเขาเก่งขึ้นอดทนมากขึ้นและชีวิตของเขามั่นคงขึ้นกว่าเดิมถ้ามองในเชิงประชาชีวิตนะคะดาวเสาร์ก็เหมือนครูที่เข้มงวดครูที่ไม่ได้ปลอบเราแต่ทำให้เราได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตหนัก บางทีนั่นอาจจะไม่ใช่ดวงที่แย่นะคะแต่มันอาจจะเป็นช่วงที่ชีวิตกำลังสอนเราอยู่ก็ได้ค่ะงั้นแปลว่าดวงดาวที่ก็สามารถบอกแนวโน้มชีวิตหรือเหตุการณ์ที่เราจะเจอได้แล้วเรากำหนดชีวิตเองได้หรือเปล่าคะหรือว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาโดยดวงหมดแล้วที่จริงแล้วอะเรากำหนดชีวิตเองได้ค่ะอยากให้ทุกคนลองจินตนาการไปพร้อมกันนะคะมีคนสองคนเกิดวันเดียวกันเวลาเดียวกันดวงเหมือนกันแทบทุกอย่างแต่ชีวิตของเขากลับเดินไปคนละทางค่ะคนหนึ่งเจออุปสรรคแล้วบอกว่าช่วงนี้ดวงฉันคงไม่ดีแหละแต่อีกคนกลับมองอุปสรรคเดียวกันนะคะว่าบางทีนี่อาจจะเป็นบทเรียนชีวิตที่กำลังสอนฉันอยู่ก็ได้ ทั้งสองคนเนี่ยมีดวงเดียวกันค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างคือวิธีที่เขาจะใช้ชีวิตกับดวงนั้นโหราศาสตร์จริงๆแล้วไม่เคยบอกให้เราหนีโชคชะตานะคะมันแค่บอกว่าช่วงไหนของชีวิตจะมีพายุช่วงไหนท้องฟ้าจะเปิดแต่คนที่ตัดสินใจว่าจะหลบพายุหรือจะเรียนรู้ที่ผ่านที่จะสามารถผ่านพายุนั้นไปได้ไม่ใช่ดวงค่ะแต่เป็นตัวเรานะคะ บางทีเนี่ยดวงเนี่ยอาจไม่ได้มีไว้เพื่อกำหนดชีวิตแต่มันมีไว้เพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะบางทีเราอาจไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในวันที่เราเกิดอะค่ะดวงดาวบนท้องฟ้าก็กำลังเรียงตัวอยู่ในตำแหน่งของมันแล้วตำแหน่งนั้นทำให้เราแต่ละคนมีดาวประจำตัวที่สะท้อนถึงธรรมชาติของชีวิตเราค่ะโอ้ดาวประจำตัวแสดงว่าใชทุกคนมีดาวป่ระจำตัวเป็นของตัวเองเรื่องนี้ถูกน่าสนใจต้องมากค่ะนะคะเนี่ย เออวันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ได้ความรู้เกี่ยวกับดวงดาวเยอะมากเลยนะคะและเชื่อว่ามันก็ยังคงมีเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวดาวประจำตัวของใครหลายๆคนที่ยังที่น่าสนใจและอยากจะเรียนรู้ต่อก็เอ่อเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่กำลังฟังอยู่ก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าทำไมโหราศาสตร์ถึงต้องใช้ดวงดาวมาเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์ชีวิตค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อมูลที่เรานำเสนอเนี่ยพูดคุยกันก็มาจากการค้นหาและศึกษามาถ้าข้อมูลไหนที่มีความผิดพลาดหรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นไหนเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำติชมกันมาได้นะคะเรายินดีที่จะนำมา
ปรับปรุงแก้ไขกับช่องของเราต่อไปค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะพูดคุยหรืออยากให้คุณก้อยช่วยดูดวงหรือช่วยเช็คจังหวะชีวิตในตอนนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านทางไลน์คุณก้อยได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปค่ะแล้วก็ให้ตัว ID เนี่ย Line ID เนี่ยไว้อยู่ที่คอมเมนต์ที่1ด้วยค่ะและถ้าใครชอบเลือกรายการก้อยเล่าให้ฟัง by Sweet Marmalade ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ